สวัสดีครับผมไพรัตน์ พิมพ์ศรีสุขครับผมขอนำเสนอสินค้าไฟ LED ไฟส่องสว่างจากเทคโนโลยีอิตาลีนะครับผมเป็นตัวแทนของบริษัท LED อิตาเลียนไทยนะครับจะขอนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพสูงโดยจะให้วิศวกรนำเสนอรายละเอียดหลังจากที่นี้ไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสุรชัยเอกสมาธิกุลวิศวกรประจำบริษัท LED อิตาเลียนแอนด์ไทยจำกัดวันนี้ผมจะมานำเสนอหลอดไฟส่องสว่าง LED ชนิด T8 ของทางบริษัทวันนี้ผมนำมาทดสอบประสิทธิภาพด้วยกันมีอยู่3ชนิดด้วยกันเป็นหลอดนีออนที่ใช้กันทั่วๆไปตามบ้านนะครับในปัจจุบันนี้กับหลอด LED ที่เห็นกันตามท้องตลาดในปัจจุบันและก็หลอด LED ของทางบริษัทเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของหลอดนีออนทั่วๆไปทำมาจากแก้วนะครับเปราะบางตกแตกแน่นอนหลอด LED ของทั่วๆไปตามท้องตลาดการประกอบจะดูไม่ค่อยแข็งแรงขั้วเป็นพลาสติกซ้ายและขวาข้างละประมาณ5เซนเม็ด LED เรียงไม่เต็มเนื่องจากว่าโดนขั้ว2ข้างคุมไปนะครับส่วนหลอด LED ของทางบริษัทขั้วจะเป็นอลูมิเนียมซ้ายขวาเม็ด LED จะเรียงเต็มทั้งหลอดจุดสำคัญของหลอด LED ของทางบริษัทตัวนี้คือมีฮีทซิงค์ช่วยระบายความร้อนของหลอดตัวนี้เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของหลอดตัวนี้จะยาวนานเนื่องจากไม่มีความร้อนสะสมในตัวหลอดเลยเมื่อเทียบกับหลอดของทั่วๆไปตัวนี้ไม่มีฮีทซิงค์เป็นพลาสติกทั้งหมดเจาะรูระบายอากาศซ้ายขวาเพื่อระบายความร้อนได้นิดหน่อยเรามาดูประสิทธิภาพของการส่องสว่างของหลอดทั้ง3ชนิดนี้กับอัตราการกินกำลังไฟผมจะเปรียบเทียบให้ดูเริ่มจากหลอดนีออนทั่วๆไปที่ใช้ตามบ้านก่อนนะครับกระพริบ 4-5 ครั้งใช้เวลา 2-3 วินาทีติดนะครับกินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ45ครับผมกินกำลังไฟ45 วัตต์หลอดนีออนทั่วๆไปที่ใช้สเปค36 วัตต์รวมบัลลาร์สตาร์เตอร์กินกำลังไฟที่ประมาณ 45-46 วัตต์มาดูอัตราการส่องสว่างของหลอดนีออนที่เราใช้กันทั่วๆไปผมวัดจากความสูงประมาณ1 ฟุตนะครับ187ครับ187ละนะครับหลอดนีออนที่ใช้กันทั่วๆไปกินกำลังไฟ 45-46 วัตต์ให้ความสว่างที่187ละมาดูหลอดนีออนของตามท้องตลาดที่เป็น LED ผมจะทดสอบให้ดูเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ 0.5 วินาทีกินกำลังไฟเท่าไหร่ครับ19ครับผมกินกำลังไฟที่19 วัตต์นะครับเม็ด LED ไม่เต็มสังเกตจากซ้ายและขวาจะโดนคุมด้วยพลาสติกสีขาวกินกำลังไฟที่19 วัตต์ให้อัตราการส่องสว่างที่258ครับ258ลักนะครับกินกำลังไฟ19 วัตต์ให้ความสว่างที่258ลักมาดูหลอด LED T8 ของทางบริษัทบ้างนะครับตัวนี้ 0.5 วินาทีติดเช่นกันนะครับให้ใช้กำลังไฟเท่าไหร่นะครับ17ครับผม17 วัตต์กินกำลังไฟที่17 วัตต์แล้วก็ให้ค่าความส่องสว่าง310ครับ310 ลักนะครับกินกำลังไฟ17 วัตต์ให้ค่าความส่องสว่างที่317 ลัก เทียบกับ LED ที่ทั่วไปตามท้องตลาดกินกำลังไฟ19 วัตต์ให้ความส่องสว่างที่258
ละนะครับ ตัวนี้ข้อดีของ LED ทั้ง2ชนิดนี้คือไม่ต้องใช้บัลลาดและสตาร์เตอร์เมื่อเทียบกับนีออนรุ่นเก่านะครับ It's time to change to LED ถึงเวลาแล้วครับที่ท่านต้องเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีส่องสว่าง LED ขอบคุณครับครับสวัสดีครับต่อมามันเป็นโคม Voyager ตัวนี้นะครับเป็นโคมที่เอามาแทนโคมไฮเบย์ตามโรงงานตามหน่วยงานหอประชุมต่างๆนะครับที่เป็นโคมรูปฝาชีปกติเนาะตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูคุณสมบัติคร่าวๆภายนอกก่อน1นะตัวนี้ที่เรียกว่า heat sink ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า heat sink ตัวนี้ผลิตจากอลูมิเนียมเกรดพิเศษนะครับใช้วิธีการขึ้นรูปโดยการ extrude ดันมันออกมาแล้วก็กัดด้วย CNC เพื่อให้ได้โมเลกุลที่มีความหนาแน่นสูงเพื่อการระบายความร้อนที่ดีกว่าแบบหล่อออกมาเป็นชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าระบายความร้อนได้เร็วกว่าดีกว่าความแข็งแรงมากกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้ heat sink ตัวต่อมาที่อยากจะนำเสนอข้อดีที่แตกต่างจากคู่แข่งนะตัวนี้ของเราใช้ Plexiglass เป็นกระจกประมาณกระจกนิรภัยชนิดหนึ่งเนาะตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือไม่มีรอยขูดขีดการกระแทกได้สูงนะครับสำคัญที่สุดคือฝุ่นไม่จับโดนความร้อนไม่เหลืองตัวนี้คุณสมบัติพิเศษของมันหลักๆเป็นเท่านี้นะครับเราเอามาทำเป็นขอบด้านหน้าแล้วก็เม็ดชิปเนี่ยเป็นของปรีอเมริกาเม็ดชิปที่ดีสุดในโลกตามที่ผมเคยพรีเซนต์ไว้ใน PowerPoint ตอนแรกแล้วนะครับตัวนี้มีไดเวอร์ตัวนี้ก็จากอิตาลีนะครับตัวนี้ทั้งชุดนี้กินกำลังไฟตามสเปคอยู่133วัตต์แต่เพิ่มไดเวอร์ลองมาเทสดูแล้วกินไฟอยู่ประมาณ200วัตต์เอามาเทียบเท่าโคมไฮเบย์ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์นะครับตามที่ใช้ในโรงงานโรงสีต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูประสิทธิภาพมันความส่องสว่างกับการกินไฟครับเปิดติดใน 0.5 วินาทีเนาะความร้อนจะไม่มีสามารถแตะได้นะครับตลอดเวลามาดูอิตาลีดีไซน์ทำไมต้องดีไซน์เป็นรูปกลมๆเล็กๆเรียงๆกันหลายๆอันทำไมไม่เอามารวมกันเป็น1โคมเนื่องจากอิตาลีดีไซน์มาแล้วว่าการระบายความร้อนถ้าเราเอามิดชิป LED มารวมๆกันหลายๆอันมันเกิดความร้อนสะสมพอความร้อนสะสมเกิดขึ้นทำให้หลอดมันขาดไวเม็ดมันเสียไวเนาะตัวนี้ก็เลยแยกออกมาแล้วก็ใส่ฮิตซิงค์ของใครของมันเพื่อระบายความร้อนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นอุณหภูมิทั้งหมดของตัวโคมเนี่ยจะไม่เกิน50องศาเซลเซียสนะครับตัวนี้เราสามารถจับได้ต้องได้แล้วก็ในเมื่ออุณหภูมิมันน้อยการคงทนถาวรอายุการใช้งานจะยาวกว่าเดิมมากนะครับตัวนี้ที่ทำมาหลายโมดูลอีกสำคัญคือมุมองศาของการให้แสงเรียกว่าสเปนบีมลำแสงตัวนี้จะกว้างมากเนื่องจากเราสามารถปรับองศาของตัวโมดูลได้ตามต้องการตามสภาพแวดล้อมของท่านเนาะตัวนี้ลำแสงมันจะกว้างมากกว่าไฮเบย์ซึ่งโดนจำกัดโดยฝาชีของมันโดยโคมของมันซึ่งมีลำแสงไม่เกิน 2-3 เมตรตัวนี้จะได้ถึง8เมตร 6-8 เมตรแล้วแต่ความสูงนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความสว่างไม่มากแต่กระจายทั่วถึงเราสามารถปรับองศาตรงนี้ได้ครับมาดูการกินไฟ200กับ4วัตต์นะครับเทียบกับโคมไฮเบย์ที่ท่านเคยติดอยู่ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์ลดลงกว่าเดิมประมาณ1 ใน 5เหลือ1 ใน 5ลดลงกว่าเดิมประมาณ4เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าตัวนี้กินกำลังไฟแค่1 ใน 5ของที่ท่านเคยกินอยู่อายุการใช้งานตัวนี้อายุการใช้งานจริงๆ 100,000 ชั่วโมงถ้าเทียบเป็นปีวันหนึ่งท่านใช้12 ชั่วโมงก็20 กว่าปีนะครับเรารับประกันได้5 ปีเนาะอายุการใช้งานจริงๆมันเกิน 100,000 ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นไม่ต้อง
ห่วงเรื่องการเมนเทนแนนซ์ต่างๆลดค่าใช้จ่ายการเมนเทนแนนซ์ไปได้หมดเลยโอเค จาก ครับ ที่วิศวกรของเราได้นำเสนอรายละเอียดของสินค้าไปแล้ว ท่านจะเห็นว่าคุณประโยชน์และคุณสมบัติของเราเป็นที่ดีเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีจากอิตาลีหรือฝั่งยุโรปซึ่งจะให้ความคงทนที่ยาวนานและไฟส่องสว่างที่ให้กำลังค่อนข้างสูงประหยัดไฟนะครับนอกจากนั้นเรายังมีโครงการ ESCO หรือโครงการประหยัดพลังงานหรือผ่อนจ่ายกับแบงค์นะครับในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับเพียงแต่ท่านนำเสนอเอกสารต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราขอไปนั้นเราจะทำสินเชื่อให้ท่านผ่อนจ่ายระยะการคืนทุนไม่เกิน2ปีหรือคำว่า ROI ไม่เกิน2ปีโดยใช้ค่าไฟในส่วนที่ประหยัดไปผ่อนชำระกับธนาคารท่านจะคืนทุนภายใน2ปีขอขอบคุณครับ